สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยวอร์มจะมาแต่งหน้าสไตล์ลุคโรสโกลนะคะคือวอร์มเนี่ยได้อินสปิเรชันมาจาก Daniel Wellington Bracelet นะคะซึ่งเป็นกำไลที่เขาออกใหม่จากทาง Daniel Wellington นะคะแบบสวยมากเลยวอร์มก็จะมาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าวอร์มเนี่ยแต่งหน้าลุคนี้ยังไงแล้วก็สไตล์กำไลอันนี้ยังไงนะคะแบบในสไตล์หลายๆแบบเนาะก็ไปดูกันได้เลยค่ะก่อนจะแต่งหน้านะคะวอร์มก็จะลงเดย์ครีมของ Number 7 ก่อนนะคะที่วอร์มใช้อยู่เป็นประจำเนาะลงให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะแบบเป็น5จุดนะแล้วก็จากนั้นนะคะวอร์มก็จะใช้ BB ครีมนะคะของ Gino Macré นะคะจาก Beauty Buffet นะมาลงให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะวอร์มก็จะลงด้วยฟองน้ำนะคะ Beauty Blender แล้วก็ลงตรงคอด้วยนะคะว่าแบบสีผิวจะได้กลืนกันไปนะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะวอมก็จะใช้ CA นะคะซาคอนซีลเลอร์มาลงตรงใต้ตาดำนะคะคือช่วงนี้ทำงานหนักเนาะแล้วก็มาลงตรงสันจมูกด้วยนะคะแล้วก็ปกปิดบริเวณแบบปิ่งจมูกเนาะแล้ววอมก็จะเบลนด์โดยใช้ Real Technique Brush นะคะมาเบลนด์คอนซีลเลอร์ให้เข้ากันนะจากนั้นนะคะวอมก็จะเซตทุกอย่างด้วย Gino Macré นะคะ Powder Foundation แต่ว่าคราวนี้เนี่ยวอมจะไม่ใช้ฟองน้ำนะเพราะว่าวอมอยากให้แบบผิวดูมีความฉ่ำโกลว์นะวอมก็เลยใช้แปรงอย่างเดียวนะคะเอาวนให้ทั่วใบหน้าเลยจากนั้นนะคะวอมก็จะใช้ Anastasia Berry Hill นะคะ Deep Brown Pomade มาเขียนคิ้วนะคะก็จะเขียนคิ้วแบบสไตล์โก่งขึ้นมานิดนึงนะคะแบบก็คือตามโครงรูปคิ้วของวอมเลยนะคะพอเสร็จนะคะวอมก็จะคอนทัวร์จมูกแล้วก็คอนทัวร์หน้านะคะตามรูทีนที่วอมทำเป็นประจำนะคะจะได้ไม่เป็นหน้ากลมนั่นเองนะคะคือวอมเนี่ยเป็นคนหน้ากลมเนาะก็ต้องคอนทัวร์กันไปจากนั้นนะคะวอมก็จะใช้ Sienna Color นะคะ Fantastic Blusher นะคะแต่ว่าแทนที่เอามาลงตรงแก้มนะคะวอมก็จะเอามาทายทั่วเปลือกตาเลยค่ะแล้ววอมก็จะเอาสีอันเดียวกันนะคะมาไล่ตรงขอบตาด้านล่างด้วยนะคะจากนั้นนะคะวอมก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะมาขัดเบ้าตานะคะให้แบบมีมิติหน่อยนะวอมก็จะจิกตรงปลายหางตานะคะแล้วก็ค่อยไล่ขึ้นไปข้างในตานะคะแบบครึ่งของในตาแล้ววอมก็จะใช้แบบแปรงเอามาเบลนด์อีกทีนึงนะคะเพื่อที่จะได้แบบมันจะได้เบลนด์เข้ากันให้หมดเนาะจากนั้นนะคะวอมก็จะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะมาสคาร่าที่วอมใช้เนี่ยก็คือของ Maybelline นะคะThe Falsies Push Up Angel นะคะตัวโปรดตัวเดิมนะเป็น waterproof นะคะคือถ้าไม่ใช่ waterproof เนี่ยวอมปัดไม่ขึ้นจริงๆนะแล้วก็จากนั้นนะคะวอมก็จะใช้อายแชโดว์สีมุกนะคะมาลงตรงหัวตานะคะเพื่อที่จะไฮไลท์หัวตาแล้วก็แบบทำให้ตาดูโตขึ้นนะคะผมโตต่อมานะคะวอมก็จะใช้อายไลเนอร์ของ Lifebot นะคะแต่ว่าเป็นสีน้ำตาลนะวอมก็จะเอามาลงมาเขียนตรงปลายขอบตาเท่านั้นนะคะวอมก็จะเขียนหางตาของวอมเนี่ยให้มันยาวขึ้นแต่ว่าถ้าสาวๆเห็นเนี่ยวอมเปิดตาในการเขียนนะคะคือถ้าเปิดตาในการเขียนเนี่ยมันก็จะทำให้การเขียนอายไลเนอร์เนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็จะทำให้อายไลเนอร์เนี่ยชี้ไปในทางที่ถูกเนาะแล้วก็จากนั้นนะคะวอมก็จะมาใช้มาสคาร่าอีกทีนึงนะคะมาทบอีกทีนึงเป็นแบบว่าทับ2ทีนะคะคือขนตาเนี่ยจะได้ดูหนาขึ้นแล้วก็เราก็จะได้ไม่ต้องใช้พวกขนตาปลอมนะคะประเด็นคือวอมอยากให้ลุคนี้เป็นธรรมชาตินะจากนั้นนะคะวอมก็จะใช้พาเลตอันนี้นะคะ Urban Sin Afterglow Palette นะคะมันจะเป็น Palette Blusher นะวอมก็จะใช้สี2อันตรงกลางนะคะมาผสมสีกันเพื่อที่จะมาลงปัดแก้มนั่นเองนะคะวอมก็จะพยายามยิ้มแล้วก็ปัดแก้มไปด้วยกันนะคะคือวอมเนี่ยอยากจะให้สีแก้มนะคะเริ่มจากตรงกลางแก้มนะแล้วก็ไปจนถึงข้างๆแก้มเนาะใช่แล้วก็จากนั้นเนี่ยวอมก็จะใช้สีไฮไลท์นะคะมาลงตรงโหนกแก้มให้แบบดูผิวฉ่ำโกลว์นะคะแล้วก็มาลงตรงสันจมูกด้วยนะไปจนถึงปลายจมูกเลยแล้วก็มาลงตรงกระจับปากด้วยนะสำหรับสีลิปนะคะวอมจะใช้2สีนะคะวอมก็จะใช้ของ Rimmel London นะคะมาลงก่อนนะคะเป็นสีนูดนะคะในเบอร์43เป็นในคอลเลกชันของ Kate Moss เนาะก็มาลงให้ทั่วปากเลยนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยวอมก็จะใช้ Revlon Color Burst นะคะ Matte Balm ในสี Sultry นะคะก็จะเป็นสีแบบชมพูแดงอะไรเงี้ยแล้วก็มาลงแบบพยายามลงข้างในปากนะคะแล้วก็วอมก็จะพยายามเบลนด์ให้เข้ากันนะ
แล้วจากนั้นนะคะวอมก็จะใช้ลิป Color Burst ตัวนี้เนี่ยมาลงตรงแก้มด้วยนะแต่ว่าลงแค่ตรงบริเวณตรงกลางที่วอมลงบัชออนไปนะคะแล้วก็เบลนด์ให้เข้ากับบัชออนนะคะหลังจากนั้นลุคนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะเป็นสไตล์ลุคแบบสีชมพูโกลว์ฉ่ำๆนะคะก็จะเป็นแบบลุคสไตล์ที่แบบหวานมากเลยนะเอาล่ะต่อมาก็มาถึงผมนะคะคือผมเนี่ยวอมแบบม้วนเรียบร้อยแล้วนะคะวอมก็จะใช้แค่ไดร์แชมพูนะคะมาฉีดให้ทั่วหัวนะคะคือพอดีว่าเป็นคนหัวมันนะก็เลยต้องใช้ไดร์แชมพูตลอดนะคะแล้วก็พยายามจัดทรงให้มันดูดีกำไรของ Daniel Wellington นะคะ Classic Bracelet เนี่ยเขาเป็น product ที่ออกใหม่มานะคะวอมเลือกในสี Rose Gold นะคะไซส์ small เพราะว่าวอมเป็นคนข้อมือเล็กนะคะคือถ้าใครอยากจะใช้ discount code ของวอมนะคะก็คือ WORM1 นะคะสามารถลดได้ 15% สามารถใช้กับ product อะไรก็ได้นะคะใน Daniel Wellington นะคะสำหรับการสไตล์กำไรอันนี้นะคะลุคแรกนะคะวอมเลือกเป็นเสื้อที่แบบว่าเป็นแขนกุดนะเพราะว่าเพื่อที่จะได้โชว์ออฟกำไรนะคะแล้ววอมก็เลือกเป็นแบบเทอร์เทิลเน็กนะใส่กับกางเกงที่แบบเป็นเอวสูงนะคะแบบสกินนี่รัดรูปนะวอมซื้อกางเกงอันนี้มาจากฮอลลิสเตอร์นะคะก็มีลายแบบลายปักดอกไม้อยู่ด้วยนะวอมคิดว่ามันโอเคเข้ากันดีทิปอย่างที่2นะคะก็คือการเลือกอ c เซสซอรี่ให้แบบแมทช์สีด้วยกันนะคะวอมก็เลยเลือกต้มหูอันนี้นะคะซึ่งเป็นต้มหูแบบสีขาวแบบขอบทองนะคะเพื่อที่จะมาแมทช์กับกำไรนะทิปอย่างสุดท้ายนะคะวอมก็จะใส่เป็นเสื้อแขนยาวนะคะวอมเลือกเป็นเทอร์เทิลเน็กตัวนี้นะแล้ววอมก็จะจัดให้แบบให้มันดูดีดูเรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยวอมก็จะใส่กำไรไปข้างนอกเสื้อเลยนะคะเพื่อที่กำไรเนี่ยจะได้เด่นออกมาแล้วก็แบบทุกคนจะได้เห็นด้วยนะคะเทคนิคนี้นะคะก็ใช้กับเสื้อเชิ้ตแขนยาวได้ด้วยนะคะมันก็จะดูดีไปอีกแบบนึงเนาะเอาละค่ะก็หวังว่าสาวๆจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะคะอย่าลืมกดไลค์วิดีโอแล้วก็กด subscribe บอมด้วยนะคะถ้าอยากติดตามบอมต่อไปนะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะมั่ว